สวัสดีครับผมเต้ครับแมนนะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำไฟประดับห้องกันนะครับโดยเราจะใช้ตัวไฟที่เป็นไฟ RGB นะครับที่สลับเปลี่ยนสีได้นะครับโดยเราจะใช้อุปกรณ์นะครับง่ายๆก็คือตัวกล่องกระดาษนะครับกล่องกระดาษแบบนี้นะครับหาได้ตามทั่วไปนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาประดิษฐ์ตัวไฟ RGB ประดับห้องกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็วิธีทำแบบไหนรูปลักษณ์หน้าตาของไฟตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับไปดูกันครับก็นี่ครับเดี๋ยวเราจะปริ้นตัวเทมเพลตมาครับจะเป็น8เหลี่ยมนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะต่อกันเป็นเหมือนรังผึ้งนะครับได้เทมเพลตแล้วเราจะมาทำตัวอย่าง1อันก่อนนะครับ
นะครับเสร็จแล้วครับทั้งหมดทำไว้ประมาณ8อันนะครับหรือใครจะทำมากกว่านี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะใส่ฟอยล์บริเวณนี้นะครับเพื่อให้แสงเกิดความสะท้อนและมีความนวลสวยงามนะครับนี่ครับมาเป็นฟอยล์อลูมิเนียมนะครับ
มาเดินสายไฟกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นไฟ RGB นะครับโดยจะมีรีโมทควบคุมการแสดงผลของไฟนะครับเป็นไฟ RGB นะครับจะมีสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับตัวนี้จำเป็นขนาดความยาวใช้สัก5 เมตรก็น่าจะพอนะครับเดี๋ยวจะมาเดินไฟในตัวโคมไฟประดับตัวนี้ของเรานะครับมาเดินไฟกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องเจาะรูบริเวณทางเชื่อมกันก่อนนะครับเพื่อเราจะเดินสายไฟนะครับเจาะข้างๆเลย Don't try this yourself. It's extremely dangerous.